goes today? That's it. ปิกนิกที่ทะเลเบบีปิกนิกปิกนิกปิกนิก พอดีวันนี้จะไปปิกนิกที่ทะเลนะคะ ก็ขนข้าวขนของมาเยอะเลย เพื่อนแซกชวนเราบอกว่าให้ทำอาหารกินกันแล้วก็นอนค้าง1 คืนอยู่ที่ริมทะเลนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันเย้ Soap Village มันเหมือนอยู่เขาใหญ่จริงๆนะเนี่ยต้นไม้เยอะ อยู่เขาใหญ่ เขาใหญ่ Picnic station or camping station That maybe we can sit ลมแรงมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้แหละสวยงามอันนี้คือแสงกับเพื่อนนะคะเพื่อนแต่งนี้เนี่ยแถวแบบเฮ้ยเราจะนอนกันตรงนี้แหละแล้วก็ทานอาหารเย็นกันที่นี่นะคะดีมากเลย
ได้เวลาทำกับข้าวเย็นแล้ว นี่อุปกรณ์ของเรา Wow, these burgers, mini burgers. so we have mini burger wow so cute Looks so good. we have 40 burgers today 40, well, there will be 39 now. what